เราจะมา unboxing the orange box stay tuned Hi guys, welcome back to my channel. I'm Kiki, a holic girl. วันนี้กี้นะคะจะมา unboxing นะคะ คือเพิ่งไปช้อปปิ้งมา มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะว่าข้างในเป็นยังไงนี่แล้วต้องบอกก่อนนะคะ no drama this channel don't need a drama okay no อย่างแรกเลยนะคะก็นี่เลยค่ะเป็นคาร์ดโฮลเดอร์นะคะสีอเมยองมั้งถ้าจะไม่ผิดถ้าพูดชื่อผิดก็แทนโทษด้วยนะคะนี่นะคะเป็นชิ้นแรกที่เพิ่งไปสอยมาเนาะก็สามารถใส่คาร์ดได้ในระดับหนึ่งเลยเพราะนี้กี้เป็นคนไม่ชอบใช้กระเป๋าตักสตางค์ใหญ่ๆนะคะเพราะไม่ได้ใส่เงินค่ะบัตรล้วนๆนะคะก็เนี่ยค่ะก็ชอบมากอันนี้นะคะหนึ่งละอันที่สองก็คือจะมีสองอันนี้นี่นะคะเป็น Kelly Dog นะคะนี่นะคะสวยมากเนาะนี่แกลงแล้วคนชอบแซวค่ะซื้ออันเนี้ยเพื่อที่จะมาใส่คู่กันกับ CDC สีดำนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไงว่าถ้าใส่คู่แล้วอะในเกมไหมจะดูเยอะไปอะ CDC นี่เก่ามากอะ3 ปีละคือยังไงอะลิเก้หรอชะมะอีกอันหนึ่งคือ Kelly rings this one อันแรกนะคะก็จะมาพร้อมกล่องนี้เนาะแล้วก็มีข้างในเหมือนเดิมนะคะแล้วที่สำคัญที่สุดนะคะถ้าซื้อเป็น gold นะคะ gold แล้วก็เป็น diamond อย่างเงี้ยหรือว่ามีเป็น high jewelry หรือ whatever เหอะคือเขาจะมีใบ certificate มาให้นะคะนี่นะคะจะเป็น certificate ที่เขาให้มานี่นะคะ Hermès นะคะแล้วก็จะมีสแตมป์ให้อย่างนี้นี่นะคะก็ดีเก๋มากเยอะไปหมดเลยอะSo, if you guys like my video or enjoy my video, please subscribe and thanks for watching and hope to see you next time. ขอบคุณนะคะแล้วเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ Bye